ดีทรอยต์ซิตี้หนึ่งในอดีตเมืองที่เคยเจริญรุ่งเรืองหลังจากยุคอเมริกาปฏิวัติอุตสาหกรรมยานยนต์เมืองนี้เคยเป็นฐานการผลิตสำคัญของรถยนต์แบรนด์ดังมากมายจนได้ฉายาว่าเมืองแห่งยานยนต์ The Motor City เมืองที่เป็นต้นกำเนิดของรถยนต์แบรนด์ดังอย่าง Ford Motor General Motors และ Chrysler 3 บริษัทในอดีตที่เคยถูกขนานนามว่าเป็น Big Three แห่งวงการรถยนต์ของสหรัฐอเมริกาแต่ในปัจจุบันดีทรอยต์กลายเป็นเมืองที่ติดอันดับเมืองที่น่ากลัวและมีสถิติอาชญากรรมสูงที่สุดแห่งหนึ่งของอเมริกาหากพูดถึงเมืองดีทรอยต์คำว่าเมืองอุตสาหกรรมยานยนต์จะเป็นภาพแรกที่คนอเมริกันและคนทั่วโลกนึกถึงเพราะช่วงปลายศตวรรษที่ 19 หลังจากปฏิวัติอุตสาหกรรมในสหรัฐบริษัทรถยนต์ยักษ์ใหญ่หลายบริษัทก็เริ่มเข้ามาตั้งโรงงานผลิตกันที่เมืองนี้อุตสาหกรรมยานยนต์ดึงดูดผู้คนและแรงงานจำนวนมากให้เข้ามาหางานทำจากทั่วทั้งอเมริการวมถึงแรงงานจากต่างประเทศทำให้ประชากรของดีทรอยต์เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วจนกระทั่งกลายเป็นเมืองที่มีเศรษฐกิจดีที่สุดแห่งหนึ่งของสหรัฐอเมริกาในช่วงทศวรรษที่ 1920 ไม่ว่าจะเป็นผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่เช่น Ford และ Dodge Brothers ได้ก่อตั้งบริษัทดีทรอยต์และบริเวณใกล้เคียงมีการนำสายพานการผลิตของ Ford มาใช้ปฏิวัติอุตสาหกรรมทำให้รถยนต์เข้าถึงผู้คนได้มากขึ้นและดีทรอยต์ได้รับฉายาว่า Motor City จากเดิมในปี 1900 ประชากรในเมืองดีทรอยต์เท่ากับ 280,000 กว่าคน แต่ในปี 1950 ประชากรในเมืองดีทรอยต์เพิ่มขึ้นเป็นเกือบ 2 ล้านคนจะจุดพลิกผันคือในช่วงหลังปีคริสตศักราช 1950 ดีทรอยต์ก็เผชิญกับวิกฤตครั้งใหญ่หลายครั้ง เช่นวิกฤตการณ์น้ำมันในปี 1973 เมื่อกลุ่ม OPEC ประกาศลดกำลังการผลิตน้ำมันลงทำให้ราคาน้ำมันเพิ่มขึ้นกว่า 4 เท่าจาก$3สหรัฐบาร์เรลไปสู่$12สหรัฐต่อบาร์เรลภายในระยะเวลาเพียง 6 เดือนซึ่งในแง่การผลิตรถยนต์น้ำมันเป็นหนึ่งปัจจัยสำคัญของสายการผลิตราคาน้ำมันที่เพิ่มสูงขึ้นจะทำให้กระทบกับต้นทุนการผลิตเพิ่มมากขึ้นตามไปด้วยวิกฤตถัดมาคือการเข้ามาของผู้ผลิตรถยนต์จากประเทศญี่ปุ่นเริ่มพัฒนาอุตสาหกรรมการผลิตขึ้นมาหลังจากพ่ายแพ้สงครามโลกครั้งที่ 2 ในช่วงปี 1945ซึ่งหนึ่งในอุตสาหกรรมเด่นของญี่ปุ่นก็คืออุตสาหกรรมรถยนต์ครับในเวลาไม่นานประสิทธิภาพของรถยนต์ญี่ปุ่นก็พัฒนาขึ้นมาเทียบเท่ากับรถยนต์จากประเทศสหรัฐอเมริกาอีกทั้งต้นทุนในการผลิตเฉพาะค่าแรงในญี่ปุ่นถูกกว่าในสหรัฐอเมริกาจึงทำให้รถยนต์ญี่ปุ่นมีราคาที่ถูกกว่าและสามารถเข้ามาตีตลาดรถยนต์ในสหรัฐอเมริกาได้สำเร็จเศรษฐกิจของเมืองดีทรอยต์จึงค่อยๆตกต่ำนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาผลกระทบรุนแรงถึงขนาดทำให้บริษัท Chrysler หนึ่งใน3ยักษ์ใหญ่บริษัทรถยนต์ของสหรัฐอเมริกาเกือบล้มละลายในช่วงปลายทศวรรษที่ 1970 ส่วนบริษัท Ford Motor และบริษัท General Motors ก็มีสถานะการเงินที่สั่นคลอนในช่วงเวลาดังกล่าวหลายบริษัทยานยนต์ทั้งเล็กและใหญ่เริ่มทยอยปลดพนักงานออกและปรับลดค่าแรงลงบางรายย้ายฐานผลิตออกจากดีทรอยต์ไปยังเมืองอื่นหรือประเทศอื่นที่มีต้นทุนการผลิตต่ำกว่าเพื่อให้สามารถแข่งขันภายในอุตสาหกรรมได้แรงงานในเมืองดีทรอยต์จำนวนไม่น้อยต้องตกงานไม่มีรายได้จนต้องย้ายออกไปหางานทำที่เมืองอื่นประชากรในเมืองดีทรอยต์ในปี 2019 ลดลงเหลือเพียง 670,031 คนหรือหายไปเกือบ 3 เท่าเมื่อเทียบกับปี 1950 การที่หลายบริษัทย้ายฐานการผลิตออกไปเศรษฐกิจภายในเมืองดีทรอยต์จึงเริ่มต่ำลงตามมาด้วยปัญหารัฐบาลท้องถิ่นของดีทรอยต์เริ่มเก็บภาษีได้น้อยลงเมื่อเก็บภาษีภายในรัฐได้น้อยลงรัฐบาลท้องถิ่นก็เริ่มขาดงบประมาณที่จะนำไปใช้บริหารจัดการจ่ายสวัสดิการและเงินเกษียณอายุให้แก่เจ้าหน้าที่ของรัฐปัญหาการขาดแคลนงบประมาณยังทำให้จำนวนตำรวจในเมืองลดลงเพราะไม่มีงบประมาณจ่ายเงินเดือนให้ตำรวจครับจนเป็นสาเหตุให้อัตราการเกิดอาชญากรรมของเมืองดีทรอยต์เพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องจนกลายเป็นเมืองที่มีอัตราการเกิดอาชญากรรมสูงเป็นอันดับต้นๆของสหรัฐท้ายที่สุดในปี 2013 รัฐบาลท้องถิ่นของดีทรอยต์ต้องยื่นเรื่องต่อศาลเพื่อขอความคุ้มครองการล้มละลายหลังจากที่รัฐบาลท้องถิ่นของดีทรอยต์มีหนี้สินล้นพ้นตัวกว่า 600,000 ล้านบาทซึ่งนับเป็นการล้มละลายของรัฐบาลท้องถิ่นที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกาและนั่นก็คือทั้งหมดของคลิปในวันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผมทานจาก Edu Group Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนไปพบกันใหม่ในเอพิโซดต่อไปสวัสดีครับ